รีบง่วงนอนเหลือเกินก็นอนก่อนตื่นขึ้นมาบ่าย2 โมงค่อยละหมาดอะไรประมาณนั้นนะครับไม่ได้แปลว่านอนจนกระทั่งได้เวลาอัสซักเลยฮัตตายะซฮะดุอันฮุนนมจนกระทั่งอาการง่วงเหงาหาวนอนหมดไปฟะอินนะอะฮะดะกุมอิซาซัลลาวะฮุวะนาอิซุนทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่าพวกท่านทั้งหลายเวลาละหมาดในขณะที่มีอาการง่วงเหงาหาวนอนอยู่ด้วยนั้นลายัดรีท่านจะทำไปอะไรไปโดยไม่รู้ตัวละอัลลอฮุยัสตัฆฟิรุบางครั้งก็ละหมาดไปขออภัยโทษจากอัลลอฮ์มีการอิสติฆฟารและบางครั้งก็ด่าตัวเองไปด้วยละหมาดโดยเหตุนี้จึงไม่ให้ละหมาดในอาการที่มีความง่วงเหงาหาวนอนนะครับว่าก่อนยัสลุฮาวาฟีกิยามิลเลนซึ่งจะเกิดขึ้นมากในตอนละหมาดกลางคืนว่าก่อนยูซอดิฟุซาอะตะอิจาบะก็ขอให้ได้บอกกับตัวเราเองให้รู้ว่าในยามค่ำคืนนั้นมันเป็นไปได้สูงต่อการที่เราจะไปเจอกับเวลาที่อัลลอฮ์จะอิจาบะจะตอบรับการขอดุอาของเราและตรงนี้จึงต้องระวังทั้งง่วงเหงาหาวนอนขึ้นมาละหมาดไปขอให้ตัวเองพินาศมันก็จะพินาศนะครับดังนั้นมันคือความคมกริบเลยทีเดียวเอาไปใช้อะไรได้ประโยชน์ชัดเจนว่าหัวลายยับดีทางง่วงเหงาหาวนอนก็จะไม่รู้วะยัสลุลฮาซัลฮะดีษอัลฟาราอิดไอดันไม่เพียงแต่เฉพาะละหมาดสุนัตในยามค่ำคืนเท่านั้นละหมาดฟัรดูก็เหมือนกันถ้าหากอิซาอัมมานะบะกออัลวักถ้าหากมั่นใจว่าเวลาเหลืออยู่ก็ให้นอนก่อนละหมาดนั่นคือความหมายนะครับในเรื่องที่24ลายุซัลลีคอลฟัลมุตะฮัดดิษอัลนาอิมอย่าได้ละหมาดหลังคนที่เขาคุยกันหรือหลังคนนอนคนคุยกันอยู่หน้ากิบลัตเราคนนอนอยู่หน้ากิบลัตเราไม่ควรละหมาดอยู่ข้างหลังเขาโดยจะไปกิบลัตเนี่ยผ่านเขาไปก่อนเราดูซิว่าเหตุผลตรงนี้มันทำลายกุศลได้ยังไงเห็นภาพชัดโดยไม่ต้องศึกษาว่าถ้าเราละหมาดหันหน้าไปยังคนที่คุยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราคุยกับเขาอยู่ด้วยและถึงเวลาเราก็ละหมาดหันหน้าไปทางเขาเราจะรับรู้เรื่องที่เขาคุยหมดเลยเมื่อนอนไม่รับรู้หมดคุยชั่วสมาธิมันก็ไม่มีศาสนาจึงห้ามตรงนั้นไว้แต่ต่อการที่ห้ามละหมาดเบื้องหน้าคนนอนนั้นเขาจะบอกในตอนท้ายว่าเป็นหะดีษที่ดออีฟท่านนบีเคยละหมาดอย่างนี้ในบ้านแคบๆของท่านนบีกับพระนางไอชาถึงขนาดเวลาจะสุญูดที่ต้องจับขาไอชาออกดึงให้มันพ้นไปแล้วก็สุญูดเงยขึ้นมาไอชายืดมาใหม่ก็จับไปอีกและจากหะดีษตรงนี้แหละครับที่ทำให้พูดกันตรงๆก็คือคณะใหม่เข้าใจว่าการกระทบระหว่างสามีภรรยากันนั้นไม่เสียในละหมาดจริงๆแล้วนะครับนักวิชาการฝ่ายที่ถือว่าเสียอันได้แต่มัธยับชาฟิอีเนี่ยบอกว่าเรารู้ได้อย่างไรว่าไอชานอนโต๊ะที่จะเสียในละหมาดนั่นแปลว่าเอามือไปจับขาแต่นี่ยังย่อมที่จะตีความได้ว่าเป็นการจับขาก็จริงแต่จับบนผ้าห่มหรือผ้านุ่งจู่ๆจะเข้าใจว่าเป็นการจับขาจริงๆเลยแล้วเอาตรงนี้มาเป็นหลักฐานว่าไม่เสียในละหมาดมันไม่ชอบโดยผลเพราะหะดีษที่บอกว่าเสียนั้นมีปรากฏอยู่แล้วชัดเจนเข้าใจนะครับดังนั้นการที่เราจะโต้แย้งเนี่ยนี่ก็คือลักษณะการโต้แย้งเหมือนกันหะดีษที่บอกว่าเสียนั้นชัดเจนอยู่แล้วแต่หะดีษนี้ให้ความเข้าใจราวกับว่าสามีกระทบภรรยานั้นไม่เสียเพราะนบีเวลาละหมาดเนี่ยต้องจับเท้าไอชาเลื่อนในขณะสุญูดหะดีษบอกว่าได้จับเลื่อนในขณะสุญูดเขาก็เลยบอกว่านี่ไงหลักฐานที่บอกว่าไม่เสียเพราะนบีจับเท้าปัญหาก็คือเขารู้ได้ยังไงว่านบีจับผิวหนังของเท้าตรงนี้ปัญหาอยู่ตรงนี้ดังนั้นการที่เราจะตีความว่านี่มันต้องจับผิวหนังจับเท้าก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเพราะหะดีษบทที่สำคัญเลยนบีว่าชัดเจนว่าเมื่อผู้ชายหญิงกระทบกันเสียในละหมาดแล้วเขาก็เอาคำพูดที่ทำให้หลายคนที่ชอบสนุกสนานมาพูดคุยต่อกันว่าอย่างไรบอกทำไมกระทบหมูไม่เสียละหมาดกระทบเมียทำไมเสียมันไม่ใช่การพูดของอิสลามอย่างนั้นกระทบชีวิตไม่เสียจริงๆครับละหมาดเป็นในที่มีคนเลยว่าไปแล้วก็ละหมาดก็คงอยู่อย่างเดิมแต่กระทบเมียเสียละหมาดเขาเอามาเปรียบเทียบกันทำให้คนฟังได้เข้าใจว่าเมียนี่สกปรกมากไปกว่าสุนัขซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการตีความเป็นการเปรียบเทียบข้อมูลที่ทำลายอิสลามทำลายความถูกต้องของศาสนาแล้วก็มานั่งหัวเราะกันว่าไอ้คนแก่ๆไม่รู้มันเข้าใจว่าภรรยานี่สกปรกกว่าสุนัขมันไม่ใช่เลยครับท่านฟังก็รู้ไม่ใช่ใช่ไหมครับนี่ไอ้คนซึ่งไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้เท่าไหร่ก็เลยสนุกสนานเฮโลสารพากับเขาไปด้วยมันไม่ใช่เรื่องของความถูกต้องศาสนาก็ต้องอาศัยตัวบทมาพิจารณาแล้วก็สบายด้วยอากาศไม่ดีแล้วก็เสมหะเยอะไม่เป็นไรเพราะวันนี้เวลานี้ไม่มีแล้วเชื่อผมเถอะก่อนจากกันในเวลานี้เราต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดเมื่อเวลาตรงนี้ไม่มีแล้วมันไปแล้วมันไม่มีแล้วจะเป็นเรื่องสุขเรื่องใหม่ให้มันของมันสุขเลยขอ
ของวันนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วจากไปเลยแล้วไม่มีแล้วดังนั้นถ้ายังพอตะเบงทำอะไรได้ก็ทำเถอะนะครับเพื่อให้เวลาที่มันจะจากไปเรามาจากไปอย่างไม่มีวันกลับมาให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยทีเดียวนบีท่านบอกว่าลาตุซัลลีค่อยคันโนอินอย่าได้ละหมาดหลังคนนอนหลับวะลัลมุตะฮัดดิษและหลังคนที่คุยกันและอันมุตะฮัดดิษยุลฮียัลฮีบิฮะดีซิฮีเพราะคนที่นั่งคุยกันเนี่ยมันมักจะคุยกันในเรื่องที่ทำให้ต้องคิดต้องฟังต้องคำนึงต้องปวดต้องเจ็บต้องสนุกต้องอะไรคุยกันเนี่ยมันจะคุยกันแล้วไม่ได้เรื่องใดๆอะไรเลยบางคนนี่แหมเราเห็นโลกก็รู้แล้วเราเจ็บอีกแล้วมันมาคุยให้เราต้องลำบากใจอีกแล้วในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีผู้ชายคนหนึ่งนบีบอกว่าไอ้หมอนี่เจอกับมันทีไรคือเจ็บทุกทีมันไม่เคยเอาเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังเลยชีวิตของมันมีแต่เรื่องนี้มาเจอปั๊บก็อาจารย์ลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยมันกินยาบ้าเหมือนกันนะอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้ไอ้คนดีจะ99 คนไม่พูดมันจะพูดแต่เรื่องอย่างนี้แล้วที่ลูกมันมี3 คนมันเลยทั้งหมดเลยมันไม่คิดเปลี่ยนบ้างแล้วทุกทีแหละครับมีคนบางคนมีสันดานอย่างนั้นจริงๆนะครับผมขอเรียนอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องที่สุนทรนบีให้ฟังอาจารย์จีนสอนไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเลยแล้วเขาก็มาเล่าให้ผมฟังนี่ข้างบนเขาสอนกันอยู่นะครับนักเรียนชั้นปี6 30 กว่าคนเรียนอยู่แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เรียนอยู่ด้วยชั้นบนเดี๋ยวเขาได้อะไรเขาก็จะมาเล่าให้ผมฟังผมจะได้มาขายต่อตรงนี้นะครับแต่อยากจะบอกว่าเพื่อนๆเราก็มีคนที่รู้จักไม่คุ้นกับเราก็มีเพราะฉะนั้นมันเลยเกิดความรู้สึกละคุยอีกแล้วเดินอีกแล้วเรานี่อยู่เฉยๆอยู่เขามาหาเราแล้วเสร็จแล้วเขาก็ไปพูดโดยบอกว่าเราพูดอย่างนั้นอย่างนี้ในทั้งสิ้นเลยครับที่ผมอยู่ในละหมาดนั่งรถกันเลยนี่แต่เดี๋ยวก็มีคนนั้นคนนี้มาเล่าเรื่องนี้ฟังแล้วเขาก็กลับไปเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าผมเห็นว่าอย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาก็ไปพูดกันอะไรกันไม่รู้เข้าใจว่าผมอะไรพูดจริงแล้วนั่นทั้งที่เปล่าเลยครับผมรู้ดีว่าตรงไหนผมไม่อยากแตะไม่อยากต้องไม่อยากคุยด้วยเพราะว่าพูดไปก็เสียหายเปล่าพูดไปก็มีแต่เจ็บใส่ตัวแต่เพียงอย่างเดียวก็เลยอยู่ตรงนี้ฝังตัวอยู่ตรงนี้ทำงานอยู่ตรงนี้มันจะไม่ยุ่งที่ไหนอีกแล้วแล้วก็มีคนในสมัยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนหนึ่งนบีได้รับข่าวการตายของมันนบีบอกเลยว่ามันชาวนรกซอฮาบะห์ตกใจหมดเลยครับมันไม่เคยขาดแล้วมันก็อยู่ในสังคมเชิดหน้าชูคออยู่ในสังคมเกียรติไม่น่าทีเดียวแต่นบีบอกว่าตกนรกแล้วนบีก็เล่าให้ฟังว่าชีวิตของมันเนี่ยไม่ว่ามันจะพูดอะไรกับเราทำอะไรเสียหายตลอดเวลาเลยหรือมันจะพูดกับใครก็ตามมันทิ้งทางมันเล่นเราตลอดเวลาเลยแล้วก็บอกให้ซอฮาบะห์ไปดูจะได้ว่าของมันซอฮาบะห์ก็ไปดูปรากฏว่าในหะดีษแบบนี้ไปเจอเสื้อตัวนึงเป็นเสื้อตัวที่ในการสงครามครั้งหนึ่งเนี่ยที่ฝ่ายมุสลิมได้รับชัยชนะโดยปกติแล้วเมื่อมุสลิมได้รับชัยชนะเนี่ยทรัพย์สินเงินทองที่ยึดได้จากฝ่ายศัตรูนั้นจะต้องเอามารวมที่ท่านนบีจะเป็นคนจัดแจกแต่ไอ้หมอนี่มันเน้นอะไรครับมันเน้นเสื้อตัวเดียวแท้ๆเลยอะไรนบีถึงกับตัดสินว่ามันเป็นชาวนรกและในขณะเดียวกันตลอดระยะเวลาแห่งชีวิตของมันไม่ว่ามันจะพูดหรือมันจะอะไรมันมีแผนทั้งนั้นที่จะฆ่าเราอย่างเดียวฆ่าให้ตายเลยฆ่าให้หมดมือเลยชีวิตมันเป็นอย่างนั้นนี่หะดีษเลยมาดาลีเดฟาลีนอาจารย์ฮะกีมเล่าให้ฟังเมื่อวันดังนั้นถ้าว่าเราจะละหมาดต่อเนื่องคนที่คุยเนี่ยไม่ดีแน่หลบไปทางอื่นอย่าไปละหมาดต่อเนื่องจะทำให้เราเสียสมาธิและในที่สุดความสุขในการละหมาดของเราก็ไม่มีผมบอกกับนักเรียนว่าอย่างไรนักเรียนเราเนี่ยเมื่อใดที่ได้ทำสิ่งที่เราอยากเนี่ยเราสดชื่นฟังให้ครับอะไรที่เราอยากเราได้ทำเนี่ยเราปลื้มอยากกินได้กินปลื้มอยากดื่มน้ำเย็นๆได้ดื่มปลื้มอยากพูดอะไรได้พูดเนี่ยมันปลื้มทั้งนั้นแหละอยากเอาได้เอาปลื้มอยากเล่นได้เล่นปลื้มทุกอย่างที่อยากมนุษย์เนี่ยได้ทำปลื้มใจทั้งนั้นสุขใจทั้งนั้นเราได้ความว่าความสุขมันมาหลังความอยากเมื่อได้สำเร็จความใคร่และความอยากแล้วความสุขเกิดขึ้นและโดยที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้อย่างเดียวนั่นคือเดรัจฉานอยากทำอะไรแล้วก็ทำไม่ใช่คนถ้าคนจะต้องพิจารณาควรหรือไม่ควรแล้วด้วยเมื่อบรรดาความอยากทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเราต้องคิดว่าควรทำหรือไม่ควรอยากบางอย่างไม่ทำเพราะมันเยอะเสียหายไม่อยากอะไรบางอย่างเนี่ยมันควรทำเหมือนกันนะครับละหมาดมีใครอยากบ้างไม่มีใครอยากแต่เป็นเรื่องควรทำความดีกับครูบาอาจารย์
มีใครอยากบ้างไม่อยากแต่ไปเรื่องควรกินอาหารโดยแบ่งท้องเป็น3 ส่วนมีใครอยากทำอย่างนั้นบ้างไม่อยากจะบรรทุกให้เต็มท้องเลยแต่ไปเรื่องควรดังนั้นจุดแยกระหว่างมนุษย์กับสัตว์อยู่ตรงที่มนุษย์จะพิจารณาทำในสิ่งที่เห็นว่าควรที่เราจะทำยังไงเพื่อให้สิ่งที่เห็นว่าควรมันอร่อยด้วยเหมือนกับเมื่อเราทำสิ่งที่อยากแล้วมันอร่อยมันสบายใจดังที่ได้ว่าไว้แล้วในตอนต้นเราก็พยายามทำใจซะทำใจให้เราอยากในสิ่งที่ควรเข้าใจไหมครับในสิ่งที่ควรทำเราทำใจให้มันอยากอย่างนั้นซะควรกินอาหารเพียง3 ส่วนในกระเพาะเราก็ทำตัวเราให้มันอยากที่จะเป็นอย่างนั้นซะพอได้มีความรู้สึก3 ส่วนแล้วเราก็เลิกอะไรวะพอได้ความได้3 ส่วนแล้วเราก็เลิกนะครับแล้วความอยากของเรามันก็จะให้ความสุขแก่เราในสิ่งที่ควรทำให้อยากพออยากแล้วมันก็จะให้ความรู้สึกที่ดีแก่ตัวเราจริงไหมครับมองเห็นไหมครับดังนั้นอะไรหลายอย่างที่ควรบางครั้งเราไม่อยากทำเราพยายามทำใจให้อยากเสียแล้วเราก็จะสนุกสนานกับการที่ได้ทำสิ่งที่เราอยากเหมือนกับผมเป็นต้นอิหม่ามนี่แหละเกลียดที่สุดก็คือตำแหน่งนี้แหละแต่แล้วมันเป็นเรื่องควรก็ทำด้วยความรู้สึกที่ควรมาจนกระทั่งพยายามทำใจให้อยากให้ดีใจกับการได้เป็นตำแหน่งนี้ก็เลยทำตอนนี้ก็เลยไม่ได้เป็นแล้วมันอร่อยมันสนุกเพราะเราได้ทำใจจากสิ่งที่ควรจากสิ่งที่ไม่อยากให้มันควรจากสิ่งที่ควรให้อยากเรื่องทำใจนี่เป็นเรื่องทำได้รักกันทำให้เกลียดก็ทำได้เกลียดกันทำให้รักเสียเมื่อไหร่ก็รักได้มันขึ้นอยู่กับการทำใจดังนั้นอะไรมันอยู่ที่ตัวเรามีนักเรียนบางคนอาการไม่ค่อยดีบอกว่ามันอยู่ที่ใจอย่างเดียวที่นี่จัดการชัดเจนเลยเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับปีการศึกษานี้มีผ่านมาเพียงไม่กี่วันมีจำหน่ายนักเรียนไป2 คนแล้วกลับบ้านอยู่ไม่ได้อยู่ไปก็ทำลายรอบิตี้ทำลายคนดีๆก็บอกกันชัดๆแล้วก็ได้จัดการไปแล้วแล้วก็อินชาอัลลอฮ์อาจจะเป็นลูกในท้องถิ่นบ้านเราด้วยถ้าไม่ดีก็ต้องทำเพราะเวลานี้เราได้จัดการเข้มแข็งมากกลางคืนก็มีคนตรวจคนคุมอยู่ชัดเจนตลอดทั้งคืนเลยนะครับดูพฤติกรรมแล้วผมเป็นคนบอกว่าห้องนี้แดงแจ๋เลยนะห้องนี้ชมพูนะขณะที่เราอาจจะคิดว่าอาจารย์ไม่เหนื่อยอาจารย์รับทำไมเราต้องการรับคนเลวและทำให้เขาดีไอ้คนดีอยู่แล้วจะไปรับมันทำไมมันดีอยู่แล้วถ้ามันอยากจะเรียนเพิ่มเติมก็เรียนก็ยากไปไม่เป็นไรดีใจกับการที่พ่อแม่ส่งคนเลวๆมาให้เราดูไม่ไหวเราก็จะส่งกลับแต่เราจะพยายามทำให้ได้นะครับทุ่มเททั้งหมดทั้งชีวิตแล้วก็ทั้งสรรพบุรุษเลยร่วมกันเวลานี้มาจับจองกันเฝ้ายามเพื่อดูแลเด็กๆในยามค่ำคืนซึ่งตรงนั้นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวท่านทั้งหลายครับผ่านในส่วนตรงนั้นไปจริงๆพูดต่อเนื่องไปจากจุดที่บอกว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำลายกุศลเราก็คือละหมาดต่อหน้าต่อตาคนที่กำลังคุยกันซึ่งนบีได้ห้ามเอาไว้นะครับแล้วเราเองก็เหมือนกันผมว่าอย่าไปคิดแต่เพียงว่าละหมาดต่อหน้าคนคุยเสร็จคุยแล้วก็อย่าเพิ่งละหมาดมันกลิ่นอยู่มันมีความหลงอยู่มันดูละครเสร็จแล้วมันจบไปแล้วยังเซ่อยู่กับจอหน้าจอทีวีเลยยังมองอยู่แล้วก็โฆษณาไปแล้วท่าอะไรไปแล้วยังนึกถึงตัวเองยังนึกถึงตัวเองอยู่แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปนี้มันคงจะมีใจคอเสียใจคออย่างนั้นอย่างนี้อินมากเขาได้อินมากเลยเกินกับละครดังนั้นถ้าเราคุยกันเราก็อินเลยคุยวิธีคุยกันเลยเหมือนมันเลยทีเดียวโอ้โหเรากำลังรู้ว่าไอ้หมูนี่มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้กำลังนินทากันอย่างมันเลยทีเดียวแล้วก็ได้ยินเสียงอาจารย์ยึดนินทาไปละหมาดอย่าเพิ่งละหมาดเลยทันทีถือน้ำลายก่อนนะครับถือเชือกพันเราได้เพิ่มก่อนแล้วค่อยละหมาดครับเพราะสิ่งต่างๆเราต้องทำลายสมาธิทำลายความอบอุ่นทำลายความสุขที่เกิดขึ้นแก่เราทั้งนั้นนะครับเอาอย่างนั้นนี่คืออาการกลุ่มควันหลงบางคนมาทำเป็นแม่นะเสร็จคุยกับอัลลอฮฺอักบัรเลยไม่คุยต่อรับรองเลยคุยคนเดียวไงข้างเดี๋ยวกูจะตอบมันอย่างนั้นเดี๋ยวกูจะตอบมันอย่างนี้มันเล่าเรื่องเมื่อกี้นี้โอ้โหกูฟังมันมากไม่ได้เว้ยเราจะเป็นฝ่ายบริโภคฟังมันอย่างเดียวเดี๋ยวกูก็จะต้องเล่าให้มันฟังที่เจ๋งไปกว่ามันอีกนี่มันคือสันดานดิบของมนุษย์ที่มีอาการตัวนี้อยู่นะครับเราต้องพลิกไม่เอาแล้วก็เริ่มต้นชีวิตละหมาดด้วยจิตใจที่มีสมาธิเมื่อใดทำอย่างนั้นได้ชีวิตของเราก็มีความสุขแน่นอนเลยทีเดียวครับอย่าละหมาดต่อหน้าคนคุยสาเหตุก็คือมันจะเกิดอาการควันหลงตามที่ได้กล่าวไปแล้วละหมาดหลังคนนอนว่าไงครับลายุซัลลีคอลฟันนาอิมนบีบอกอย่าละหมาดหลังคนนอนกล่าวคิตาบีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านคิตาบีได้กล่าวว่าอัมมัสศอลาตุอิลัลมุตะฮัดดิซีนฟะกัดกะริฮะอัชชาฟิอีการละหมาดหลังคนคุยกันนั้นอิหม่ามชาฟีอีบอกมักรุฮ์อิหม่ามอะห์มัดก็บอกมักรุฮ์
ว่าซาลิกมินอัจอันนะกะลามะฮุมยุชักกิลุลมุซัลลีอันศอลาติฮิเพราะการคุยของเขาเป็นเหตุทำลายสมาธิของผู้ละหมาดอิหม่ามชาฟีบอกมักรุฮ์ทั้งห้ามตรงนี้ไม่ได้ฮารามนะกะรอฮะตุตัมซีห้ามในแง่มักรุฮ์เท่านั้นว่ากล่าวบุคอัมมาอดิลตุลลอฮิอันศอลาตัลฟันนาอิมสำหรับหลักฐานที่บอกว่าไม่ควรละหมาดหลังคนนอนนั้นฟะกัดดะอฟะฮาอัดดุมินอะห์ลิลอิลมนักวิชาการบอกหะดีษนั้นเป็นหะดีษดออีฟการละหมาดหลังคนนอนหลับนั้นเป็นหะดีษดออีฟแต่ว่านำมาเป็นหลักฐานไม่ได้ก็แปลว่าละหมาดหลังคนนอนหลับมันไม่เป็นที่ต้องห้ามแต่ประการใดนะครับกล่าวบุคอรีรหิมะฮุลลอฮุตะอาลาฟีซอฮีฮิท่านบุคอรีได้กล่าวไว้ในซอฮีฮ์ของท่านบาบุศลาคัลฟันนาอิมในบทที่ว่าด้วยเรื่องการละหมาดหลังคนนอนหลับวาซาก็หะดีษอาอิชะห์และได้นำมาหะดีษอาอิชะห์มาบอกโดยมีเนื้อความว่าการนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นยุซัลลีท่านอาอิชะห์บอกว่าท่านนบีละหมาดว่าอานะรอกิบะห์ฉันนอนหลับมุอ์ตะริบะห์อะลาฟิราชิฮินอนขวางเลยอยู่บนที่นอนเราคงไม่ได้ความแต่เพียงว่าอาอิชะห์มันนอนนบีละหมาดตรงอาอิชะห์นอนเพราะถ้าบ้านนี้มันกว้างนะครับนบีคงไม่ไปละหมาดตรงนั้นหรอกเพราะถ้าท่านนบีไปละหมาดตรงนั้นมันก็แปลว่าแหมรักอะไรกันปานนั้นขนาดละหมาดยังต้องละหมาดตรงขาอ่อนหรือน่องของภรรยาอะไรประมาณนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้นบางคนมันก็ไปคิดเหมือนกันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำลายอิสลามเนี่ยนะครับเขาก็ไปคิดว่านบีนี่นักหนาในการมาเรียนมาแต่เมื่อไรมันก็ว่ากันไปแต่ถ้าที่จริงแล้วบ้านนบีนะครับไม่ได้ใหญ่ได้กว่าเชื่อมบ้านเราเล็กมากเลยทีเดียวนั่นแปลว่าพอพระนางไอชานอนนบีละหมาดที่สุญูดก็ไม่มีก็ความเล็กตรงนี้เราก็จะต้องบอกกับตัวเราว่าอัลฮัมดุลิลลาห์บ้านของเรานี่ใหญ่โตกว่าบ้านนบีตั้งเยอะตั้งแยะเราควรจะได้ภูมิใจและควรจะได้มองไปในแง่ของความสงสารต่อท่านนบีเป็นศาสดาแห่งโลกทั้งสองแต่ชีวิตความเป็นอยู่ในครอบครัวของท่านดูสินะครับบ้านของท่านแค่จะละหมาดเนี่ยคนนอนยังนอนไม่ได้หมายความว่าจะต้องเลื่อนเท้าพระนางไอชะห์มองให้หลายวงมองให้หลายมุมมองลึกมองกว้างมองไกลมองแหลมมองกว้างคมเราจะพบว่าเราควรจะได้สรรเสริญอัลเลาะห์ให้มากที่สุดกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลเลาะห์ประทานให้แก่เรานั้นนะครับดังนั้นหะดีษอาอิชะห์บอกว่าท่านนบีละหมาดว่าอานะรออิดะฉันนอนหลับมุอ์ตะริบะห์อะลาฟิราชิฮิขวางอยู่บนที่นอนแปลว่านบีก็ละหมาดบนที่นอนก็ให้ความเข้าใจแก่เราว่าการละหมาดบนที่นอนก็ทำได้อย่างผมเวลาไปพักตามโรงแรมอะไรต่างๆนะครับมักจะละหมาดบนที่นอนเพราะผ้าที่เขามาปูเนี่ยมันจะเป็นผ้าผืนที่เขาซักมาใหม่ๆถ้าเราไม่ได้มีเสื้อผ้าไปเลยเนี่ยก็ละหมาดบนที่นอนถึงแม้ว่ามันจะเป็นดิสโก้บางเลยบางครั้งก็ช่างมันเถอะแต่ที่นอนโรงแรมในส่วนใหญ่มันจะกระด้งกระดอนอย่างนั้นนะแต่มันก็ดีไปกว่าที่จะละหมาดที่พื้นข้างล่างโดยไม่มีผ้าเสื้อผ้าปูอยู่เลยความมั่นใจให้แก่เรานั้นบนที่นอนดีกว่าข้างล่างว่าการทำมุจาฮิดว่าการยุสมาเล็กอัสซาลาอิลันนาอิมแต่ในขณะเดียวกันแม้ว่าอิหม่ามชาฟีจะบอกว่ามันเป็นมักรุฮ์ต่อการละหมาดเบื้องหน้าคนนอนก็ตามท่านมุจาฮิดท่านกอยุสและก็อิหม่ามมาลิกบอกว่าการละหมาดต่อหน้าคนนอนหันไปทางคนนอนเนี่ยเป็นเรื่องมักรุฮ์ด้วยเหตุผลไหนเราเรียนไปแล้วท่านจะเห็นว่ามันอย่างนี้เองเนี่ยมักรุฮ์นี่ไหนอิหม่ามชาฟีบอกไม่มักรุฮ์เนี่ยที่คนนอนไม่ได้สร้างความสับสนเกิดขึ้นไม่ได้ทำลายผู้ชั่วเราเพราะมันไม่ได้คุยมันไม่ได้อะไรแต่มุจาฮิดที่มาเล็กมองว่ามักรุฮ์ตรงไหนเขาชอบอายัดดูเป็นหูมามักรุฮ์นี่ที่เป็นไปได้ว่าคนนอนไม่นอนโต๊ะแล้วเราก็ละหมาดก็มองเห็นมันเลยมองเห็นความโต๊ะของมันเราก็ไม่เสียผู้ชั่วดิไม่ว่ามันจะดำมันจะขาวมันจะเป็นผู้ชายมันจะเป็นผู้หญิงมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าเราละหมาดหันหน้าไปทางมันนอนโต๊ะอยู่ในทำลายผู้ชั่วเราได้ใช่ไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่ได้สเปคของเราเสียผู้ช่วยยกใหญ่เลยทีเดียวเสียผู้ช่วยยกใหญ่คิดอะไรไปมากมายก่ายกองมากไปกว่านั้นฟาอิลาอามินาบาลิกแต่ถ้าหากว่าปลอดภัยเขานอนคลุมผ้าไว้ดีเลยทีเดียวไม่ได้โป้ได้เปลือยแต่ประการใดทั้งสิ้นถ้าเป็นอย่างนั้นฟาลาตุกเราหุสลาไม่ถือว่าการละหมาดหันหน้าไปยังคนที่นอนหลับมันเป็นมักรุฮ์แต่ประการใดวัลลอฮุอาลัมท่านดูนะครับพออ่านมาถึงตรงนี้ในลักษณะที่เป็นวิชาการก็ทำให้ท่านรู้เลยทีเดียวว่าบางครั้งคนนี้ละหมาดต่อหน้าคนนอนหลับเป็นมักรุฮ์แต่เราไม่มักรุฮ์นอนหลับนอนละหมาดหันหน้าไปยังคนนอนหลับเหมือนกันไม่มักรุฮ์สำหรับเรามันกับมักรุฮ์สำหรับคนบางคนบุหรี่ฮารามสำหรับคนบางคนบุหรี่เนี่ยคนสูบไปเมาฮารามแต่
แต่นักวิชาการบอกเป็นวาญิบสำหรับคนบางคนนะครับเป็นสุนัตสำหรับคนบางคนเป็นมักรุฮ์สำหรับคนบางคนดูสิมันไปเกี่ยวข้องอย่างนั้นได้ไม่ใช่ผมยกเลิกมาพูดนะครับมีสำหรับตำราเรียบร้อยเลยทีเดียวไอ้คนที่ยังไม่เคยสูบไปสูบหะรามแต่ถ้าคนที่สูบไม่ติดมาแล้วไม่สูบแล้วมันหาเรื่องทะเลาะกับบ้านมันตลอดเวลาให้มันสูบวาญิบไอ้หมอนี่ไม่สูบมันยุ่งวาญิบเหมือนกันคนที่อยู่ข้างหน้าเราทำลายกุศลเราก็เราบัตรต่อการที่จะละหมาดนั้นมากคนประเภทนั้นแต่ถ้าคนบางคนนั่งต่อหน้าเราสร้างกุศลเกิดขึ้นกับเราอย่างสมมติว่าผมนั่งอยู่ข้างหน้าท่านละหมาดเนี่ยโอ้ดีกว่าละหมาดโดยไม่มีผมใช่ไหมครับอาจารย์ไม่อยู่นี่เราบอกกันท่าทางธรรมะธรรมเองเป็นพิเศษเลยที่กระตัวหันตัวแต่ตัวนี่ไม่เท่าไหร่เลยแต่พออาจารย์นั่งอยู่เดียวทำท่ากุ๊กมากเลยทีเดียวผมรู้ลูกศิษย์ผมเป็นอย่างนั้นตอนนี้เขาละหมาดระยะเต็มกันหลังละหมาดไม่เร็วเขาก็ละหมาดกันหามุมกันในท่าทางดูกุ๊กมากเลยทีเดียวแต่หลายครั้งหลายคนที่ละหมาดทางหลังให้เขาเป็นเจ้าอิหมัมท่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นดิแสดงให้เห็นว่ามันรู้ว่าอาจารย์ไม่ได้มองเลยท่าไม่ดีเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรมันเป็นเส้นทางแห่งการศึกษานะครับก็ค่อยๆเดินเข้าไปสู่เส้นทางนั้นจะด้วยวิธีใดก็ตามเป้าหมายมันได้ต่อไปครับข้อที่25อันดับหนึ่งอินชิวอลบิตัสวียะติฮัสมัสยิดในสมัยนบีเนี่ยมันไม่ได้มีปูพื้นหินขัดอย่างบ้านเราเนี่ยเวลาจะละหมาดแต่ละครั้งเนี่ยบางทีสุญญ์ลงไปโดดเลยไปเจอก้อนหินลุมพอดีเลยแหลมบางทีก็เจอเม็ดทรายที่มันหยาบติดขึ้นมาบนหน้าผากเรื่องกราวเป็นอย่างนั้นมัสยิดดังนั้นเรื่องนี้เขาจึงจะพูดในประเด็นของมัสยิดประเภทนั้นของเรานี่ก็มีเหมือนกันเนี่ยบางทีมีเม็ดทรายอยู่อะไรอยู่นะสุญญ์ลงไปบางทีก่อนจะสุญญ์นี่ลูบก่อนคำก่อนอันนั้นเรื่องที่จะพูดถึงทำลายกุศลเหมือนกันผมว่าตรงนี้เขาไม่ได้พูดแต่สิ่งที่โลกจะพูดในเหตุของการทำลายกุศลผนวกกันเรื่องนี้ก็คือขยับผ้าจริงไม่จริงครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนี่โต๊ะนี่กระโปรงนี่สรงนี่กระเตะเวลาจะระเกาะเวลาจะสุญญ์มีการขยับผ้าให้มีสภาพคล่องในการที่จะระเกาะในการที่จะสุญญ์กลัวจะขาดอะไรประมาณนั้นมันไม่ใช่อะไรครับแต่ถ้าเรายืนถูกต้องแต่เดิมนะครับลมพัดติดแอร์ตลอดเวลาเลยคือเข้านอกออกในลมพัดเรียบเลยผมไปได้มาในบางครั้งก็หลีบครับเพราะว่าลมมันอยู่ข้างบนมันพัดลงพื้นเสร็จแล้วมันก็พัดเข้ากระโปรงผมมาเลยแล้วมันก็บานผมไม่ได้เอามือไปจับหนีบไปแล้วได้ยังไงก็น่าเกลียดมากแล้วแต่มันเปิดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เสียละหมาดด้วยแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเรากลัวผ้าจะขาดเพราะเรายืนไม่ถูกถ้าเรายืนถูกต้องจังหวะแล้วลักษณะของผ้าที่นุ่งเนี่ยมันจะเกิดอาการยืดหยุ่นทำให้เราได้ระเกาะและสุญญ์โดยไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดยืนในลักษณะที่เหินเบาเห็นเหินแล้วก็นิ้วเท้าทั้งหมดพุ่งไปทางกิบลัดอยู่ได้ขนานพอดีนะครับถ้ายืนอย่างนี้เนี่ยสภาพของผ้ามันจะไม่แตะมันจะไม่เหนียวติดตัวและในขณะเดียวกันเวลาเราจะเคลื่อนย้ายตัวเราเนี่ยผ้ามันก็จะยืดหยุ่นให้ตัวพร้อมกับความพร้อมของเราที่จะระเกาะหรือสุญญ์เป็นอย่างนั้นครับแต่ถ้าหากไม่ทำอย่างนี้เราจะมีการจับผ้าหรือว่าเป็นนิสัยจับผ้าเวลาจะระเกาะเวลาจะสุญญ์บางคนจับมากแล้วก็ผ้าเรื่อยไปเรื่อยไปนี่กลัวจะเป็นอย่างนั้นกลัวจะเป็นอย่างนี้นะครับเสียสมาธิหมดเลยอย่างนั้นไม่ได้ตั้งใจกันใหม่นะครับอย่าทำให้มันเสียสมาธิในเรื่องของเม็ดหินเรื่องของก้อนอิฐก้อนทรายเราอัลบุคอรีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอิหม่ามบุคอรีได้รายงานอันมุฮัยติบรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวท่านนบีกล่าวฟิรจุลกล่าวหรือพูดกับคนหนึ่งอยู่ซัลลิตุรับเอามือลูบที่สุญูดเอามือลูบให้สุยัสจุดลูบเพื่อจะสุญูดเราก็เห็นเลยไปมักกะฮ์เราก็เห็นว่าคนเวลามันจะสุญูดมันลูบก่อนปัดฝุ่นก่อนแล้วก็สุญูดลงไปนั่นนบีห้ามไว้ทำลายกุศลก็ล่ะนบีบอกว่าอินกุนตะฟาอิลันฟาวาฮิดะถ้าหากท่านจะทำก็ทำครั้งเดียวดูสิครับแปลว่าเป็นไปได้ว่าไอ้ที่สุญูดเนี่ยมันมีหินหลอมอยู่เลยทีเดียวนบีบอกทำครั้งเดียวพอในครั้งแรกเอาออกไปแล้วไม่ต้องทำอีกแล้วแต่บางคนทุกทีจะสุญูดมันต้องทำก่อนเหมือนกับตามันบอดว่าจะสุญูดตรงไหนต้องเลิกก่อนแล้วก็ค่อยสุญูดลงไปสื่อก็ให้ความเข้าใจแก่เราว่าการกระทำครั้งหนึ่งเพื่อเคลียร์พื้นที่ในขณะละหมาดนั้นเป็นที่อนุญาตนบีให้ทำได้ไม่ได้ทำลายกุศลมากมายสักเท่าใดนะครับแต่ไม่ได้ทำทุกทีเดี๋ยวเราก็จะไปพบว่าบางคนเนี่ยทำไปแล้วพอเลยขึ้นมาลูบศีรษะอีกแล้วลูบหน้าผากอีกแล้วให้ทรายเลื่อนไปอะไรประมาณนี้ทำได้แค่ไหนเพียงใดและที่ดีควรปฏิบัติยังไงจะมีปรากฏอยู่ที่นี่
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ท่านนบีกล่าวว่าลาตัมซะวะอันตะตุซัลลีท่านอย่าเช็ดในขณะที่ท่านละหมาดฟะอินกุนตะลาบุดดะฟาอิลันฟะวาฮิดะแต่ถ้าหากมันจำเป็นที่ท่านต้องทำท่านก็ทำเพียงครั้งเดียวให้ทำครั้งเดียวลูบหรือเช็ดตัวนี้อย่าทำหลายครั้งวะลิลลาฟีฮาดันนะเหตุผลที่ท่านนบีได้ห้ามกรณีนี้อัลมุฮาฟะซะตุอะลัลคุชูอ์เหตุผลก็คือรักษาไว้ซึ่งการมีสมาธิในละหมาดวะลิอัลลายัฟิลอามัลฟิศละและเพื่อจะได้ไม่เคลื่อนย้ายอิริยาบถนอกละหมาดมากจนเกินไปจึงให้ทำได้หากจะทำเพียงครั้งเดียวเท่านั้นวัลเอาละที่ดีที่สุดแล้วอิซากานะเมาดิอุสุญูดิฮิถ้าหากว่าสถานที่สุญูดของเขานั้นยะตาดีลาตัสวียะตินควรที่จะได้เคลียร์ให้มันดีก็เคลียร์มันซะก่อนตั้งแต่สุญูดเลยทีเดียวเคลียร์ตั้งแต่ก่อนละหมาดเลยคือเตรียมที่ละหมาดไว้เลยตอนนี้จะสุญูดก็เคลียร์ไว้ก่อนเลยนั่นเป็นวิธีการที่ถูกที่ดีนะครับที่ทำลายกุศลได้น้อยที่สุดวะยัดคุลฟีกะรอฮิยะติมัสจับฮะวัลอุนฟและในการดังกล่าวนี้ยังผลให้เป็นมักรุฮ์ต่อการที่จะเช็ดหน้าผากและเช็ดจมูกเวลาละหมาดเช็ดหน้าผากเช็ดจมูกหลังจากสุญูดแล้วเดี๋ยวที่เราเช็ดมีให้ทำอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อันนี้มีนะครับแต่ไอ้เช็ดตัวครั้งที่สุญูดลงไปนี่เช็ดหน้าผากเลยเช็ดจมูกด้วยก็เพื่อนเนี่ยอันนี้แหละไม่มีเพิ่มเอาไว้นะครับมักรุฮ์วะกัดซะญะดันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีมาอินวะตีนดูชีวิตการสุญูดของนบีพวกเราจะเป็นอย่างนี้ไม่ละหมาดครับแฉะที่นี้แฉะไม่ละหมาดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราท่านจะทำการสุญูดลงบนพื้นนี้ครับในบางครั้งบนพื้นเลนก็เคยสุญูดลงไปเลนก็เคยสุญูดลงไปท่านนึกสิครับสุญูดลงบนเลนนี่หน้าตาเป็นยังไงบ้างครับสุญูดลงบนน้ำหน้าตาเป็นยังไงบ้างแล้วนบีทำยังไงว่าบัติยาฟาริซาลิฟีจุบฮะติฮีซึ่งก็ปรากฏว่าร่องรอยของเลนและน้ำนี่ติดอยู่ที่หน้าผากของนบีว่าลำยักุนยันชัดยิลฟีคุลรัฟอินมินสุญูดซึ่งนบีจะไม่เช็ดออกเลยเด็ดขาดในสิ่งที่เปิดเผยอยู่ที่หน้าผากฟัลอิสติกรอกฟิศลาวัลคุชูอ์ฟีฮายุนซาดาลิกเพราะอะไรที่นบีไม่เช็ดออกเพราะอาการลึกซึ้งของท่านนบีที่มีอยู่กับการละหมาดนั้นไม่ได้มีความรู้สึกเลยว่าเล่นเต็มหน้าน้ำเต็มหน้าเพราะกุศลที่มีอยู่นั้นเต็มร้อยเรานี่ยุงกัดท่านละขาเป็นเลขแปดละหมาดขยับกันไปขยับกันมาแค่ยุงกัดเองไซนามันถูกแทงไฟไหลยังไม่รู้ตัวเลยเราได้ศึกษากันมาแล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับซาลาฟุซอลารุนแรงมากกว่าที่ตรงนี้เดี๋ยวนี้จังมากมายกายกองพวกเขาไม่รู้สึกวิสาเพราะอะไรเพราะอิสติกรอฟิศละเพราะจมลึกอยู่ในละหมาดภาษาไทยก็คือเพราะอินละหมาดเต็มที่เลยอินเต็มที่เลยไม่รู้สึกสิ่งใดๆทั้งสิ้นแต่เราเนี่ยโอ้โหคนเดินมาหลังอย่างนี้เลยว่าเขาพูดอะไรเรานี่มันพบไปต่อเขาได้เลยบางทีมันพูดกันมันก็ไม่ถูกต้องที่ถูกมันอย่างนั้นอย่างนี้เราอยู่ในละหมาดนี่เราไปต่อข้อมูลกับเขาได้หมดเลยแต่นี่ไม่อินนะครับอิสติกรอเลยแปลว่าจมอิสติกรอฟิศละจมอยู่ในละหมาดคืออินอยู่ในละหมาดวันคุชวฟีฮายุนซาดาลิกดังนั้นเมื่ออินเข้าไปแล้วก็เกิดคุชวตัวนี้แหละเป็นเหตุทำให้นบีลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลยขออัลลอฮ์ให้ประทานพวกเราให้เป็นอย่างนั้นนะครับเราจะได้มีความสุขกับการละหมาดของเราขออัลลอฮ์ได้ประทานให้ท่านทั้งหลายได้มีความสุขในการละหมาดและให้มันลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ว่ามันจะน่าคิดน่านึกถึงแค่ไหนเพียงใดก็ตามเราไม่มีเวลาที่จะให้ความสุขแก่วิญญาณของเราไม่มีเวลาที่จะให้ความสุขแก่ชีวิตของเราอย่างเต็มอิ่มนอกจากเวลาละหมาดเท่านั้นขอให้ทุกคนได้รับความสุขอย่างเต็มที่กับการละหมาดว่าก่อนจะกล่าวนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้กล่าวว่าอินนะฟิศศอลาติชุฆลันแท้จริงในละหมาดนั้นมันเป็นงานชนิดหนึ่งก็ต้องการจะชี้ให้เราเห็นว่าเราจะซึมลึกเราจะสนุกเราจะเพลิดเพลินเราจะรับผิดชอบเราจะลืมอื่นจากละหมาดทั้งหมดในการละหมาดของเราว่ากัดวะลาอิบนุอบีชัยบะห์อันอบิดดาร์ดะอบีชัยบะห์ได้รายงานจากอบิดดาร์ดะว่าฉันไม่พอใจเลยต่อการที่ฉันจะเช็ดหน้าผากของฉันต่อการที่ฉันจะเช็ดปลายจมูกของฉันในขณะที่ฉันละหมาดหากฉันทำฉันยินดีฉันไม่เสียดายทรัพย์สินเงินทองที่มีคุณค่าที่สุดในโลกนี้ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นของฉันไม่เสียดายเลยถ้าหากว่ามันจะต้องหลุดมือไป
ด้วยกับการแลกถ้าหากฉันเช็ดหน้าผากของฉันแปลว่าไงฉันเสียใจมากถ้าหากฉันเช็ดเพราะนบีไม่ได้เช็ดถ้าฉันเช็ดเนี่ยฉันจะไม่เสียดายความรู้สึกจะไม่เสียเท่ากับทรัพย์สินเงินทองที่มีคุณค่าที่สุดของฉันต้องหายไปหรือต้องหลุดมือฉันไปมันเป็นคำพูดที่เชื่อเห็นว่าฉันจะเสียใจเป็นที่สุดถ้าหากฉันจะต้องทำสิ่งนั้นซึ่งนบีท่านไม่ได้ทำว่าก็อะไรยัดบอกว่าการหัดสลับมัสยิดนะชาวสลับทั้งหมดต่างมีความจงเกลียดจงชังต่อการที่จะเช็ดหน้าผากฟิสละในการละหมาดกับลัลอินซิรอฟก่อนที่จะแยกก่อนที่จะเคลื่อนตัวออกไปจากการละหมาดแปลว่าจะไม่เช็ดเหมือนกันนั้นละหมาดอย่าเอาว่าคนหนูเช็ดกับรีบแล้วก็สะบัดเพราะนี่มันคืออาซาอิบาดะร่องรอยของอิบาดะให้เช็ดหน้าท่านถ้ามีอยู่ก็เช็ดหน้าเช็ดตัวต่างๆเพราะมันเป็นเนื้อที่ดีที่สุดผมจึงคิดเนี่ยผมมันคิดเยอะว่าต่อไปนะถ้าหากว่าสุรานี่ผมอายุยืนแล้วก็ต้องสร้างใหม่หรือสร้างที่อ่างละหมาดใหม่นะครับผมจะสร้างเหมือนเมนเผาศพเนี่ยเห็นไหมครับไม่ใช่จะทำเมนแล้วไม่ใช่จะเมนแบบแต่จะเอาน้ำละหมาดครับเอาน้ำละหมาดมารดต้นไม้โดยระบบรีไซเคิลเห็นไหมครับถ้าเราทำที่อ่างละหมาดสูงเอาน้ำอัดขึ้นไปข้างบนแล้วก็เอาน้ำละหมาดกันบนที่สูงพอเอาน้ำละหมาดเรียบร้อยแล้วน้ำละหมาดก็จะไหลลงมาที่เก็บน้ำแล้วก็จะปล่อยลงมารดน้ำต้นไม้ผมว่าไม่ต้องจัดหาคนดูแลต้นไม้ถ้าท่านมาละหมาดกันนะครับถ้าท่านมาละหมาดกันนี่กับวันนี้ไม่ต้องแล้วเงิน200เอาละหมาดเลยพอเลยรดน้ำต้นไม้ไม่ต้องจัดหาคนรดน้ำต้นไม้จัดระบบรีไซเคิลเลยดีน้ำละหมาดมันจะไปเลี้ยงต้นไม้เองแน่นอนเลยที่จะเป็นอย่างนั้นแล้วยังนึกอยู่ว่าน้ำไม่มีจะกินต้องซื้อขวดตั้ง5 บาทขวดใหญ่ถ้านั้นเท่านี้บาทที่จริงแล้วเราทรยศตุฮันกันตุฮันให้น้ำตกลงมาบนหลังคาสะอาดที่สุดเลยปีนี้ไม่รู้เท่าไหร่ยิ่งปีนี้กิน5 ปีกันเลยหมดฝนตกขนาดนักแต่เราก็ปล่อยทิ้งหมดไม่ได้เก็บไว้แม้แต่กระทั่งตุ่มเดียวก็เลยมีบางบ้านที่จริงแล้วถ้าเราจะเก็บน้ำบนหลังคาที่อัลลอฮ์ให้ฝนตกลงมาเนี่ยพอกินพอใช้ในแต่ละปีเลยแล้วกินน้ำที่สะอาดไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องเป็นเรื่องเป็นนี่จากไวรัสจากอะไรทั้งสิ้นหลังจากฝนตกลงมาสักพักใหญ่ๆล้างห้องอวกาศจากความสกปรกของควันหมอกเรียบร้อยแล้วเราก็เอาเก็บใส่ภาชนะไว้แล้วกินเป็นปีไม่ต้องไปยุ่งเรื่องบ่อบาดาลเลยไม่ต้องจริงๆครับบนหลังคาของเราเนี่ยปริมาตรการถูกน้ำฝนต่อปีที่ไหลลงมาไม่รู้กี่พันลูกบาศก์เมตรไม่รู้กี่หมื่นลูกบาศก์เมตรแต่เราไม่มีที่เก็บไหลลงคลองหมดไปปนกับของนาจิสหมดแล้วเราก็ต้องซื้อน้ำกินแล้วเราก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบาดาลเครื่องไฟฟ้าเรื่องโน่นเรื่องนี้ลงทุนสักครั้งนึงขุดให้รอบสุราเลยขุดใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็เบิกเลยเสร็จแล้วน้ำที่ไหลลงมาเลยนั่นเลยแล้วก็ใช้เครื่องปั่นอย่างเดียวขึ้นหรือไม่งั้นถ้าทำได้ก็ยกระดับให้สูงใช้ระบบที่มันไหลเองรีไซเคิลแบบเดียวกับที่เผาศพที่ผมว่าที่อัลละหมาดทุกอย่างมันจะลื่นไหลเองเลยครับท่านเห็นไหมว่าเป็นความจริงเรื่องนี้เห็นไหมว่าเพียงแค่ท่านอัลละหมาดเนี่ยท่านจะรดน้ำต้นไม้เห็นไหมว่าน้ำที่ท่านอัลละหมาดนี่ไม่ต้องเสียตังค์มันจะเกิดระบบขึ้นมาเองโดยการเปิดเฉยๆครับเพราะเราไม่ได้เปิดไว้ที่ต่ำเก็บไว้ที่สูงเลยพอเปิดมามันก็ไหลไปที่มันอยู่สูงน้ำมันไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำทฤษฎีอย่างนี้อัลลอฮ์ได้ให้เรารู้อยู่แล้วแต่เวลาเรามาทำก็คือเราเก็บน้ำไว้ในถุงเวลาจะใช้ก็ต้องดูดขึ้นมาทำไมไม่เก็บไว้ในสูงมันไหลลงมาเองโดยไม่ต้องดูดไม่ต้องเสียค่าน้ำประปาไม่ต้องเสียค่าดูดน้ำไม่พอแต่น้ำแต่ละปีที่ไหลลงมาเกินพอนั่นคืออาการทรยศในเชิงวิศวกรรมเดี๋ยวไม่มีงานทำกันพวกมันเดี๋ยวเครื่องปั่นน้ำใช้ไม่ได้เดี๋ยวเครื่องกรองน้ำก็ขายไม่ได้เนี่ยลองคิดดูดิครับไม่งั้นผมจะทำตุ๊กตาก่อนก็ได้ผมจะไปปั้นทำเป็นตุ๊กตาทำเป็นโมเดลอาคารมัสยิดแล้วก็โมเดลน้ำที่ไหลจากหลังคาลงไปสู่ที่เก็บน้ำแล้วก็จะดึงน้ำนั้นออกมาทางที่อ่างละหมาดแล้วก็จะไหลลงไปสู่ต้นไม้โดยไม่ต้องใช้กระแสไฟฟ้าเลยแล้วก็ไม่ต้องดูดน้ำไปกักเก็บเลยแต่ละปีน้ำพอใช้แน่นอนถ้าจะมามองกันดูวันนี้เราเสียค่าไฟฟ้าแบบนี้เท่าไหร่กับวงจรนี้เราเวลานี้เสียค่าไฟฟ้านะครับต่อเดือนนี่ 24,000 บาทครับแล้วปีนึงมี22 เดือนมี12 เดือนคูณกันเข้าไปเท่าไหร่ที่จริงแล้วนะฮะถ้าหากว่าเราคิดเป็นทำเป็นเลยครับไฟฟ้าที่เป็นอย่างนี้เราสามารถผลิตได้ด้วยน้ำฝนเดือนแล้วให้ตกลงมาได้ด้วยเลยเมื่อสมัยเด็กๆเราเคยเล่นรหัสนะครับเอาต้นกล้วยมาตัดแล้วก็เอาไม้เจาะกลางเลยทีเดียวแล้วก็เอาใบเอาไม้อะไรกันสมัยนี้เอาไม้ตีนกันนะแต่สมัยก่อนไม่มีเราก็ต้องเอาใบตาลมาเจาะเป็นใบแล้วก็เอาไม้ที่เป็นขาอย่างไปปักไว้ที่น้ำมันไหลนะครับไอ้นี่มันจะหนุนครับ
มันจะหมุนดังนั้นเราเอาไอ้ตัวหมุนนี่แหละครับมาปั่นไฟซะเลยทำไมจะไม่ได้แล้วก็ต้องเสียตังค์อะไรไหมก็ไม่ต้องเสียไม่จำเป็นจะต้องทำระดับประเทศเป็นอ่างน้ำชาวบ้านจะเสียหายไปกบที่เขาก็จะทำมาหากินไม่ได้สุเราใครสุเรามันสังคมใครสังคมมันทำผมเชื่อว่าช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ไม่น้อยเลยทีเดียวแม้ว่าจะทำไม่ได้นะครับผมก็ขอขายความคิดเอาไว้ผมตายก็ได้นึกถึงว่าเขาเคยพูดอะไรเหมือนกันเลยจะไปต่อสายว่าพูดยังไงเนี่ยมันคงไม่ได้แล้วผมสบายอิจฉาคุณอินทุกวันเนี่ยก็สบายไปแล้วสบายแน่นอนเลยทีเดียวแน่นอนที่สุดแล้ววันนั้นก็ใกล้จะมาถึงกูบ้างแล้ววันนี้กูสบายบ้างแล้วมึงเล่นก่อนกูเลยดีไหมน่าอิจฉาแต่หลายคนบอกพูดอะไรอย่างนั้นยังแล้วคนดีๆยังไม่ตายเลยยังไงคนดีเลยจะตายไปก็คนก็เลยไปเยอะนะครับเอาอย่างนั้นนั่นคือถ้าหากว่าเรามองคิดแล้วก็เห็นภาพชัดเจนดินก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลือกขุดออกไปแล้วสุเราก็จะคงทนถาวรโดยระบบวิศวกรรมศาสตร์โดยระบบนิเวศศาสตร์แน่พื้นเสาเข็มของเราเนี่ยเสาเข็มมือครับมือต้องอยู่กับน้ำแล้วก็ทนถ้าไม้อยู่บนห้องมันแห้งมันผุมันพังอายุการใช้งานต่ำดังนั้นเวลาเขาจะตอกเสาเข็มเนี่ยด้วยไม้นะครับเขาจะวัดความสูงของน้ำในคลองด้วยเพื่อให้เสาเข็มเนี่ยอยู่ในความสูงที่พอกับน้ำในคลองเวลาน้ำขึ้นมันจะได้ชุ่มฉ่ำที่ต้นเสาเข็มทำไมว่าท่านจะปลูกบ้านไกลกับคลองแค่ไหนเพียงใดก็ตามลักษณะการที่จะทำให้มีความคงทนต้องเป็นอย่างนั้นต้องแช่ไว้ในน้ำดังนั้นถ้าหากว่ามัสยิดเราซึ่งมีเสาเข็มเป็นไม้เนี่ยเราขุดบ่อรอบเลยทีเดียวนะครับแล้วไม่ได้แปลว่าใช้น้ำไม่ได้นะครับบนบ่อแล้วก็ปิดครับแล้วก็ปลูกหญ้าเล่นฟุตบอลไปเหมือนเดิมอย่างนี้แหละไม่ได้เสียหายอะไรเลยแต่ข้างล่างเป็นบ่อน้ำฝนเก็บไว้และในขณะเดียวกันมันก็จะชุบเลี้ยงยอดเสาเข็มของเราให้มีสภาพการใช้งานที่คงทนถาวรมากกว่านี้เฮ้ยคนเรียนศาสนาไม่ใช่ไม่รู้อะไรเลยนะมีเมื่อวานมีอาจารย์อิเล็กทรอนิกส์มาไม่รู้จะสอนอย่างไรสอนไฟฟ้าผมเองเป็นคนเขียนให้บอกสอนอย่างนี้1 2 3ไฟฟ้าประโยชน์และโทษของไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าวิธีการตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทใช้ความร้อนเครื่องไฟฟ้าประเภทใช้ความร้อนเตารีดหม้อหุงข้าวอะไรที่พูดอาหารสมัยใหม่ไมโครเวฟไอ้นี่ใช้ความร้อนมีเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดไม่ได้ใช้ความร้อนใช้กระแสไฟเฉยๆถึงกับพูดกับผมว่าอาจารย์จบอิเล็กทรอนิกส์เลยผมไม่จบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยแล้วก็บ้าก็เราใช้อยู่เรารู้อ่ะแล้วเราต้องการจะให้เด็กเรารู้อย่างนี้แหละและผมจะบอกกับท่านอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ท่านฟังแล้วท่านก็จะต้องคิดในฐานะเราชาวนั่งในเป็นอิสลามนี่ต้องมีสมองพอที่จะคิดว่าอะไรควรอะไรถูกอะไรผิดมีนักวิชาการทำปริญญาโทคนหนึ่งเหมือนอาจารย์อภินันท์ครูหรอเนี่ยตอนนี้ได้ปริญญาโทมหาบัณฑิตจากนิด้าเรียบร้อยแล้วที่มีคนหนึ่งจะทำปริญญาโทก็จะทำปริญญาโทเรื่องรอบิตี้กับนโยบายใหม่ทางการศึกษานะครับปรากฏว่าเขาก็มาถามคนทั่วไปในหมู่บ้านเราคนเป็นจำนวนไม่น้อยเห็นดีด้วยกับรอบิตี้และนโยบายใหม่ทางการศึกษาว่าทันเหตุการณ์มากทีเดียวแต่มีคนอยู่คนหนึ่งนะมีคนอยู่คนหนึ่งบอกว่าผมไม่เห็นด้วยเลยเพราะไม่น่าจะเอาวิชาชีพมาใส่ไว้ในโรงเรียนสอนศาสนาถ้าจะเรียนวิชาชีพก็ไปเรียนวิชาชีพเลยมันเป็นการเสียเวลาที่มาใส่ไว้ในโรงเรียนสอนศาสนาถามจริงๆว่าเพดานของชาวเรานั่งโดยเป็นอิสลามฟังข้อมูลตัวนี้แล้วเกิดความรู้สึกว่ามันจริงอย่างนั้นหรือว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นครับท่านครับรอบิตี้ของเราเน้นการศึกษาด้านศาสนาอิสลามต่อยอดได้อย่างสง่างามนะครับที่อียิปต์ต่อยอดได้อย่างสง่างามที่อิรักเราไม่ได้ไปคุยกับชาวบ้านที่ไหนก็ฟังภาพที่ปรากฏออกมานั้นชัดเจนและในขณะเดียวกันเด็กๆตัดผมเป็นเด็กๆสามารถทำงานในเรื่องของศิลปะเป็นซิงสกรีนเป็นอัดกรอบวิทยาศาสตร์เป็นเขียนหนังสือสวยๆอย่างนี้เป็นในขณะเดียวกันนะครับด้านการศึกษาเป้าหมายศึกษาวิชาหลักคือการศึกษาต่อระดับต่างประเทศด้วยความรู้ระดับนั้นเขาอยู่ระดับที่ดีเยี่ยมทีเดียวและเขาได้สิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยตัดผมเป็นศิลปะเป็นแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์รู้จักการติดตั้งเครื่องไฟฟ้ารู้จักประโยชน์และโทษของเครื่องไฟฟ้าและอีกประการหนึ่งตัดเย็บเป็นอีกตอนนี้มีวิชาตัดเย็บเข้าไปด้วยถ้าเราคิดดูสิตรงนั้นมันไม่ได้หย่อนยานลงมาเลยศักยภาพในด้านความรู้ความเข้าใจในเป้าหมายเดิมอยู่อย่างเดิมแต่ในขณะเดียวกันเขาเป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยกลับมี
มีข้อมูลบอกว่าไม่น่าจะมีวิชาชีพเพราะถ้าจะเรียนวิชาชีพก็ไปเรียนวิชาชีพซะเลยไม่จะมาเรียนศาสนามันหาทำไมทำไมไม่คิดว่าถ้าไปเรียนวิชาชีพศาสนาไม่ได้ใช่ป่ะครับแต่มาเรียนศาสนานี่ได้วิชาชีพด้วยเอาไหนครับแค่นี้เองแหละครับแค่นี้เองแหละแต่ว่าความคิดอย่างนี้พอมันออกไปแล้วเนี่ยมันทำให้คนเขาอ่านแล้วมีความรู้สึกยังไงครับนี่ทำไมบรรลุล่ะอย่างนี้เลยบรรลุเลยครับโอเคถ้าเรียนวิชาชีพแล้วทำให้เป้าหมายหลักมันหย่อนยานว่าอีกเรื่องนี้แต่นี่มันเป็นวิชาเสริมเขาเรียกกันในสมัยใหม่ว่าวิชาบังคับเลือกมีอยู่หลายวิชาจะเลือกเรียนวิชาไหนก็ได้ในเวลาที่มันว่างบังคับเลือกแต่อันนี้เนี่ยเป็นวิชาบังคับหลักมีบังคับแกนบังคับเลือกลักษณะของการจัดการศึกษาสมัยใหม่มันเป็นอย่างนั้นผมก็พูดผ่านมาถึงตรงนี้ด้วยเพื่อได้เห็นว่าถ้ายิงเสียลูกกระสุนลูกเดียวแล้วได้นก2 ตัว 3 ตัวนะครับเราได้รับกำไรกว่าใช่หรือไม่กับการที่ยิงไปลูกเดียวไม่แน่ว่าได้สักตัวหรือเปล่านะครับเป็นข้อมูลที่ชัดเจนก็จะได้รับรู้ว่าที่จริงแล้วเราได้เดินมาถูกต้องแล้วที่เดินมาถูกต้องก็เพราะว่า เราเดินมาจากศาสนาอิสลามเราไม่ได้เดินมาจากความคิดหรือความรู้สึกของเราที่อยากจะเดินแต่ประการใดครับอีกสักนิดนึงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้จบเลยว่าคำว่าอันมุสลิมยังบริอายะตะริยามิมมายัสกุลูอันซาลาดีคำว่าอัมรอกำว่าอุลฟินุกอติสาบิกก็ต้องระวังในทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นเหตุทำให้เราต้องเกิดความสับสนในการละหมาดนั่นคือส่วนสุดท้ายของข้อควรระวังหรือว่าสาเหตุแห่งการสร้างหรือทำลายกุศลก็ขอมอบให้กับท่านทั้งหลายเพื่อนำมาไปใช้นำไปดูเพื่อจะได้สร้างสรรค์กุศลของเราให้ดียิ่งขึ้นในวันข้างหน้าผมวันศุกร์หน้าคงไม่ใช่ผมขอเรียนกับท่านครับจะได้ช่วยกันขอด้วยนะชีวิตตอนนี้อยู่กับโรบินซี่อย่างเดียวในวันจันทร์นี้ผมจะเดินทางไปอียิปต์เพื่อไปดูแลนักเรียนซึ่งกำลังจะสอบในวันที่3บอกตรงๆเมื่อก่อนบอกว่าไปพักผ่อนแต่ที่จริงแล้วไปสอนนะครับเพราะเป็นนักเรียนรุ่นแรกถ้าหากว่าต้นตาลในยอดมันเดือนยุ่งเหมือนกันต่อยอดเขากำลังต่อยอดกำลังสอบระดับมหาวิทยาลัยลูกผมก็สอบลูกอาจารย์ฮะกิมก็สอบอาจารย์มูซาแสงสว่างก็อยู่ตรงโน้นก็เลยจะไปให้เลขคิดเล็กให้เขาได้มีศักยภาพในการที่จะเข้าสอบครับไปโน่นก็รอบิตี้อยู่นี่ก็รอบิตี้ถ้าลองนึกดูกับความรู้สึกกับหัวใจของผมวันนี้ผมรักผมผูกพันกับนักเรียนทั้ง140 กว่าคนที่เข้ามาใหม่กำลังปลูกเขากำลังกำบังแดดไม่ให้ร้อนเกินไปกำลังค่อยๆให้น้ำกำลังดูแลว่าจะใส่ปุ๋ยอะไรต้นไม้ยังไม่ได้ลงรากเลยในขณะเดียวกันตรงโน้นยอดมันชูออกไปมันไม่มีที่เกาะผมจะไปทำนั่งร้านให้ยอดเกาะตรงแปลงนู้นจะไปเช้ากับเย็นก็ไม่ได้กับความรักที่ผมมีอยู่อย่างมากมายอย่างนี้จิตใจผมเป็นยังไงครับขอดุอาให้ผมด้วยขอดุอาให้จิตใจของผมทำใจให้ได้นะครับตรงนี้ก็มีเพื่อนครูเยอะแยะที่ดูแลอยู่และเด็กๆเป็นอย่างนั้นซะด้วยอยากจะอยู่อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะเห็นหน้ากับผมเท่านั้นกับอาจารย์คนอื่นก็มีแต่ว่ามันเหมือนกับไม่สกาเท่าที่ควรอะไรประมาณนั้นกับนักเรียนทั้งหมดไม่ใช่จะคุยว่าผมจะตายอยู่แล้วไม่ได้คิดเรื่องอะไรทั้งสิ้นแต่อยากจะได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดมอบไว้ก่อนตายเท่านั้นเองที่กลับไปนั่นก็ต้องไปแล้วไปมาใครจะให้สตังค่าเดินทางผมเนี่ยกับการจัดการของโรบิตี้นี้ก็ขาดทุนผมก็ตัวเป็นเกลียวอยู่แล้วทำให้ดูดีโดยท่านเป็นผู้ให้กำลังใจไปก็ต้องเสียสตังค์แล้วก็คิดถึงไม่น้อยเลยกับลูกหลานใหม่ๆซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าแดดฝนที่รุนแรงเหลือเกินในวันนี้จะทำให้รากสามารถจะเกาะกับพื้นดินได้แค่ไหนเพียงใดหรือไม่และจำนวนไม่น้อยหูตาจะพอดูแลจะอะไรต่อมีอะไรหรือไม่ความห่วงก็คงจะเหมือนกับคนที่แปลกมากห่วงซ้ายห่วงขวาห่วงหน้าห่วงหลังห่วงไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างก็นั่นแหละคือผมครับเป็นคนที่ หน้าตายไปเลยอยู่ก็ทำตัวลำบากเองอะไรประมาณนั้นนะครับก็ผมจะไปวันพรุ่งวันจันทร์แล้วก็จะกลับประมาณที่23นานหน่อยไปเนินเพื่อเรียนบอกโอ้ยก็ว่าไม่เป็นไรถ้าหากว่าสามารถไปดูแล้วไปทำตรงนั้นได้เร็วที่สุดอาจจะกลับมาภายใน10 วันก็ได้นะครับจะทำให้เร็วที่สุดไปช่วยเขาเกี่ยวยอดเกี่ยวอะไรให้ดีที่สุดอาจารย์กินไปก็ได้ทำอย่างนั้นผมไปก็ได้ทำอย่างนั้นผมจะส่งท่านไปก็ได้ทำให้ผมไม่ได้
นะที่จริงตั้งใจว่าจะไปมักกะด้วยสักวันนึงเข้าไปเช้าเย็นออกไปทำบุญก็แต่เราก็จะต้องตัดตัวตรงนั้นออกไปเพราะว่าผมไม่เชื่อว่าผมเข้าไปแล้วจะไม่เป็นลมเพราะเวลานี้เดินก็ต้องโหนราวเดินขึ้นชั้น3เวลาสอนเนี่ยมันมึนงงอะไรกันวิ่งอะไรแต่ว่าสู้ค่อยทั้งที่มักกะอยากไปมากแต่ผมกลัวว่าจะไปมึนถ้าผมจะเป็นลมคนเดียวแล้วใครจะซื้อผ้ากระฝันมากระฝันผมมันจะยุ่งกันใหญ่ตรงนั้นก็เลยตัดสินใจไม่ไปบินตรงบินไปบินกลับนะครับเพื่อจะได้ไม่ได้แปลว่ารักเขามากจนกระทั่งไม่ได้พูดถึงท่านทั้งหลายเลยแล้วก็มันจะเป็นอย่างนั้นแหละพอจากไปบางทีกลับมาไม่ได้เจอกับใครบางคนนะที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าไปไหนไอ้ตรงนั้นไม่พอทำเนาไอ้คันไปแล้วไม่กลับนี่สิครับมันคือปัญหาใหญ่นะทิ้งท่านหมดและทิ้งหมดเกลี้ยงเลยก็คงจะก็ไม่เป็นไรระบบของอัลลอฮ์ก็จัดการเดี๋ยวมันมีคนมาแทนดีกว่าตั้งเยอะแยะไปแต่ขอดุอากันไว้อย่างนั้นนะครับแล้วแต่เราจะให้หรือไม่ให้ก็แค่นั้นเองนั่นคือสิ่งที่ผมขอเรียนกับท่านว่าวันจันทร์นี้ไปก็คงจะ3 วันศุกร์ต่อเนื่องกันนะครับแล้วก็จะกลับมาพร้อมกับสิ่งใหม่ๆที่จะมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังแล้วก็บางทีอาจจะเอาลูกชายกลับมาด้วยไม่ใช่กลับเพราะเรียนไม่ได้แต่อยากจะให้กลับมาเพื่อจะได้มาดูไม่ได้แปลว่าผมจะให้เขาเป็นต้นมั่มนะครับไม่ใช่ผมเข็ดแล้วบอกตรงๆอย่าไปเลือกเขาจะให้เขากลับมาจะได้มาสอนเพราะเวลานี้นักเรียนแยะเราจะจ้างครูใหม่ไม่มีเงินจ้างก็เลยเอาเด็กๆชั้นปี6นี่แหละครับตอนนี้เรียนอยู่กับอาจารย์กินขึ้นบน30 กว่าคนเนี่ยให้สอนชั้นต้นๆดังนั้นเพื่อประสบการณ์ในชีวิตของเขามันเสร็จสอบแล้วโรงเรียนหยุด3 เดือนอาจารย์เขากลับมาด้วยแล้วก็ให้มาสอนในชั้นต้นๆให้กลับทุกคนนักเรียนที่ขึ้นไปให้มาสอนแล้วพอถึงเวลาใกล้ๆเรียนจะเปิดก็ไปอีกนะครับแต่ก็ต้องไปคุยกับหมอเขาก่อนว่าพอจะมีตังค่าตัวหรือเปล่าจะให้ลูกกลับมานี่อาจารย์เลี้ยงเองอยู่เราไปที่เดินเรื่องอาหารเองแต่ตอนค่าตัวคนละ1,600ไม่ใช่16,000เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรแต่ทั้งหมดมาก็จะอยู่ในวงจรจะให้มาคุตบะจะให้มาสอนหนังสือจะให้มาบรรยายคือฝึกเลยเพราะลูกๆทั้งหมดไม่ใช่ลูกผมคนเดียวนะคือเด็กๆทั้งหมดก็เรียกผมย่อเขาอยากจะให้ผมยังมีชีวิตอยู่ในวันที่เขาสำเร็จกลับไปแล้วเหมือนกับผมในวันที่ผมกลับมาเนี่ยย่อยังมีชีวิตอยู่ยังบอกว่ากะรีมทำอย่างนั้นกะรีมอย่างนี้ไม่ถูกต้องจนกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างพอที่จะปล่อยได้แล้วท่านก็กลับคืนสู่พระเมตตาของอัลเลาะห์เขาอยากจะให้ผมเป็นอย่างนั้นผมก็บอกว่าแล้วแต่ตัวท่านแต่ก็เตรียมไว้แล้วกันว่าเราจะไม่มีโอกาสได้เจอกันแล้วนึกอย่างนี้ตลอดไปจะได้มีความระมัดระวังอยู่โดยตลอดเอาละครับทั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้นก็คือเรื่องของอิสลามเรื่องของสังคมเราเรื่องของพวกเราเรื่องของโอกาสที่เราจะได้อยู่ในสวงสวรรค์อยู่ในอ้อมกอดแห่งความรักของอัลลอฮ์ทั้งสิ้นขอจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัลฟาติฮะอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาห์อิยยากะนะอ์บุดุวะอิยยากะนัสตะอีนอิหดินัสศอรอตัลมุสตะกีมศอรอตัลลซีนาอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลالحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اهد شبابنا شباب الإسلام والمسلمين ووفقهم للعمل بكتابك وسنة نبيك الكريم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد ربي صل